โครงการนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี 50 ที่คุยกันว่าจะมีการปล่อยนกกระเรียนแต่ครั้งแรกที่ได้ปล่อยจริงๆคือปี 54 แล้วก็ครั้งแรกที่เห็นนกมันบินออกจากธรรมชาติเนี่ยวินาทีนั้นทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็คือตื้นตันก็คือเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถทำให้นกที่มันหายไปเนี่ยได้ออกจากธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาทำงานที่เนี่ยค่ะถือว่าภูมิใจนะแล้วก็ถือว่าเราเป็นโอกาสครั้งหนึ่งที่อย่างน้อยเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ได้อยู่ในโครงการนี้แล้วก็มันก็มีนักอนุรักษ์ไม่กี่คนหรอกที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานตรงนี้จริงๆก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะช่วยสัตว์ชนิดอื่นอีกก็อยากจะทำอะค่ะนกกระเรียนพันธุ์ไทยในของประเทศไทยเนี่ยตอนย้อนไปตั้งแต่รัชกาลที่ 5 เลยมันเป็นนกที่มีอยู่ทั่วประเทศแล้วก็มีรายงานบันทึกว่าเจอนกกระเรียนทำรังเป็นหมื่นตัว แค่ไม่กี่ปีอะค่ะหลังจากที่เรามีการพัฒนาประเทศเปลี่ยนระบบการทำนาจากที่ทำเพื่อกินเป็นการส่งออกก็ทำให้พื้นที่อาศัยเขาถูกทำลายช่วงระยะเวลาแค่ประมาณ50 ปีนกกระเรียนจากที่เป็นหมื่นลดเหลือระดับเป็น100แล้วหลังจากนั้นมันก็หายไปการเตรียมนกเพื่อปล่อยคืนสู่ธรรมชาติจริงๆแล้วเรามีศูนย์เพาะพันธุ์ใหญ่อยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะก็มีพ่อแม่พันธุ์อยู่มัน20 กว่าคู่ตั้งแต่ลูกนกอะค่ะฟักออกจากไข่เราจะช่วงหนึ่งเราจะให้เขาอยู่กับพ่อแม่เขาก่อนประมาณ2 อาทิตย์นะคะพอลูกนกอายุประมาณ2 สัปดาห์เราก็จะแยกลูกนกกระเรียนออกมาฝึกการหากินหลังจากนั้นเขาอายุประมาณ6 เดือนเนี่ยเราจะย้ายมาไว้ในพื้นที่เพื่อเอามาปรับตัวให้เขาเข้ากับสภาพแวดล้อมแสดงว่าตั้งแต่เขาเกิดจนถึงจะปล่อยได้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณปีนึงค่ะหัวขาสีอะไรคะแดงเหลืองดำทุกตัวสมบูรณ์ดีเนาะสมบูรณ์ครับโอเคค่ะตอนนี้เราจะเอานกไปปล่อยทั้งหมด4 ตัวเราก็ได้ทำการเช็คไมโครชิปเช็คเรื่องความสมบูรณ์เพราะว่าการที่เขาจะต้องออกไปอยู่ในธรรมชาติร่างกายเขาจะต้องแข็งแรงการเลือกพื้นที่เหมาะสมสำหรับการปล่อยนกกระเรียนเราศึกษาอยู่ประมาณ7 พื้นที่ทั่วประเทศไทยโดยอาศัยหลักฐานที่เคยมีการพบนกในอดีตก่อนที่เขาจะสูญพันธุ์ไปจนสุดท้ายแล้วมาสรุปกันได้ก็คือเป็นที่จังหวัดบุรีรัมย์ตอนที่มาปล่อยช่วงแรกปัญหาที่เราเจอคือชาวบ้านที่นี่ก็จะมองว่าเราเป็นหน่วยงานอนุรักษ์เขาก็กลัวว่าเราจะมาแบบยึดพื้นที่คืนหรือเปล่าชาวบ้านยังไม่เข้าใจเรื่องคำว่าอนุรักษ์ก็เลยต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่คือเรามีนกที่ยังอยู่ในสวนสัตว์โคราชนะคะที่เราเลี้ยงไว้แต่สวนสัตว์เองก็เลี้ยงไว้เพราะได้ก็ไม่ได้เลี้ยงไว้ในสวนสัตว์เฉยๆเราก็อยากให้คนเนี่ยได้มีโอกาสเห็นมันอยู่ในธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งที่เราทำงานแรกๆอะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพื้นที่อาชีพส่วนใหญ่ของที่นี่เขาเป็นชาวนาช่วงแรกเนี่ยเราจะเน้นเรื่องนกเราปล่อยนกไปเนี่ยปรากฏนกเขาไปอยู่ในนาข้าวของชาวบ้านเราไม่ได้อนุรักษ์ที่นกอย่างเดียวแล้วเราก็จะมองถึงเรื่องที่เขาอยู่จะทำยังไงให้นกก็อยู่ได้ด้วยคนก็อยู่ได้ด้วยมันก็เลยเป็นคอนเซปต์ของการอนุรักษ์พื้นที่ที่นกอยู่คือนาข้าวการที่จะทำให้นาข้าวมันปลอดภัยเราก็เลยนึกถึงเรื่องของนาอินทรีย์ส่งเสริมให้ชาวบ้านทำนาอินทรีย์แล้วก็เพื่อที่จะอนุรักษ์ถิ่นอาศัยของนกกระเรียนด้วยนี่มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าข้าวสารัดทีนี้เราก็เลยเข้าไปอบรมให้ความรู้ส่วนทางสวนสัตว์เองเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของการนำไปต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของข้าวสารัดพอเขาเอาไปขายในท้องตลาดอะค่ะคนก็ซื้อเยอะขึ้นเดิมเนี่ยครับการทำนาเป็นการทำนาเคมีนะครับมีการทั้งใส่ปุ๋ยเคมีทั้งใส่ยากำจัดวัชพืชเมื่อทางกลุ่มมีการปรับเปลี่ยนนะครับการปรับเปลี่ยนหันมาการทำนาแบบอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมีก็จะทำให้คนทำเกษตรอินทรีย์ทำนาอินทรีย์สุขภาพตัวเองนี่ดีแน่นอนคนบริโภคก็จะได้ข้าวที่ปลอดภัยสิ่งแวดล้อมก็จะกลับมานกกระเรียนก็จะมาอยู่ในชุมชนของเราการเลือกที่มาเรียนที่คณะสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเพราะว่าในเรื่องของการอนุรักษ์อะค่ะมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่จะต้องประกอบกันทางด้านสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิภูมิอากาศคนก็เลยทำให้นุชเนี่ยโอเคลองตัดสินใจมาเรียนกับทางด้านสิ่งแวดล้อมดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วการทำงานอนุรักษ์กับชุมชนนะคะกว่าที่เราจะซื้อใจชาวบ้านได้อะค่ะมันก็ต้องทำงานกันต่อเนื่อง5 ปี 10 ปีขึ้นไปเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งเขามีการให้ความรู้มีการเข้าไปประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านอย่างต่อเนื่องจากที่เขาคิดว่าเราจะมาหลอกตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับตอนนี้ก็เป็นเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลานอะไรเงี้ยในเข้าไปเวลาไปคุยกับเขาอะค่ะYouTube ช่องไม่โดน Channel คือแหล่งความรู้ด้านสุขภาพอาหารและออกกำลังกายเรามุ่งหวังให้ทุกคนมีแนวทางในการดูแลสุขภาพเน้นการป้องกันและการรักษาโดยแพทย์และบุคลากรจากมหาวิทยาลัยมหิดลถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการสุขภาพที่น่าเชื่อถือถูกต้องและทันสมัยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องมหิดล Channel กันนะครับ